วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY Everything กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแกะพัสดุจากร้าน We Love Squishy Shop นะคะ คือเราสั่งอะไรไปดูกัน ก็จะเป็นชื่อเราแล้วก็ค่าส่ง73 บาทแบบ EMS นะคะก็ซึ่งที่เราสั่งมาก็คือตาดานี่เลยคือตอนแรกเราก็แกะไปแล้วแต่คลิปมันพังอ่ะคือพังก็จะเป็นหลักฐานนะคะที่เราตัดไปนะมันพังนะคะแล้วก็นี่เลยของที่เราสั่งมานะก็จะเป็นแมวนะคะแท็กใหญ่มากใหญ่เท่าจมูกเราเลยกระดาษหอมคือมันก็ไม่ได้สโลว์อ่ะคือแบบประเด็นมันคือน่ารักมากแล้วก็มาเป็นคอลเลกชันใหม่ของเราด้วยของแท้ไม่ว่าของญี่ปุ่นซึ่งทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วนะเพราะมันราคาถูกประมาณ150-180 บาทแบบ EMN นี่ก็50 บาทคืออะไร50 บาทแต่ว่าพอเขียนมา37 บาทเองอะแกอันนี้ก็จะเป็นอีกพัสดุนึงนะคะแต่ไม่ใช่พัสดุของเราเป็นพัสดุของคุณพ่อนะคะจากอัคนีประกันภัยนะนี่เลยไม่รู้ว่าอะไรแบบ EMS ด้วยซ้ำไปอ่ะดูดิ EMS แต่ของเราเป็นแมวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนคือมันน่ารักนะแต่แบบอันนี้นานละ2 นาทีละคือชอบแท็กอ่ะคือบอลเชสสีทองแบบน่ารักชิ้นสุดท้ายด้วยค่ะที่เราซื้อมาอันนี้พัสดุจริงนะคะแกะจริงทำจริงนะคะเพราะว่าแล้วพี่ไปรษณีย์เขาแบบเพิ่งมาส่งเมื่อกี้สดร้อนๆพร้อมกับพัสดุนี้เลยคือแบบของได้ไวโคตรอ่ะแต่ว่ามันไม่ไวเท่าของพัสดุมากี้กิงนะคิดว่าจะส่งประมาณตอนเย็นๆแต่ว่ามันส่งเวลานี้นะก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะช่อง DIY Everything ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย